คุณเคยกลัวอะไรแบบไม่มีสาเหตุไหมฉันเป็นโรคกลัวความสุขโรคกลัวความสุขผู้ป่วยจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องการที่จะมีความสุขเพราะการที่ได้มีความสุขต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนบางคนก็รู้สาเหตุแต่บางคนก็ไม่รู้เหมือนกับฉันที่ไม่รู้ว่ามันเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเพราะอะไรฉันถึงเป็นแบบนี้ฉันแค่ไม่กล้าที่จะมีความสุขเพราะฉันไม่อยากแลกเปลี่ยนมันกับอะไรฉันกลัวว่าถ้าฉันมีความสุขมากๆฉันอาจจะต้องสูญเสียบางอย่างไปเพื่อทดแทนกับความสุขนั้นฉันไม่อยากทรมานแบบนั้นฉันเลยไม่กล้าที่จะมีความสุขอีกเลยความสุขตั้งแต่เมื่อไหร่กันเป้าเธอทีหลังก็เดินระวังหน่อยสิเชือกรองเท้าเธอหลุดอ่ะชอบหน้าในนั่นแหละเธอนี่ก็ตลกดีเหมือนกันนะเนี่ยเธอดูเครียดๆนะ
ป็นอะไรป่ะตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเปล่าเปล่าอีกแล้วไหนรีบๆกินเข้าไปเถอะทำไมอ่ะก็เวลากินอ่ะไม่ควรพูดอยากคนคุยไงบรรยากาศจะได้ไม่น่าแบบนี้ปกติคนไม่รู้จักกันอ่ะเขาก็ไม่พูดกันอยู่แล้วนี่เดี๋ยวก็รู้จักกันแล้วเนี่ยกินเสร็จแล้วเหรอยังไม่ได้ถามชื่อเลยเธอเรียนคลาสนี้ด้วยเหรอเหมือนเดิมเลยเนาะเหมือนเดิมอะไรก็คงคอนเซ็ปต์หน้านิ่งเหมือนเดิมก็ปกติป่ะหรือต้องให้ร้องไห้อ่ะไม่ใช่ก็ปกติก็น่าจะแบบแฮปปี้หน่อยไหมอ่ะไม่รู้ดิฮันแน่โอ้ครั้งมาแล้วสิไม่ใช่ไม่กินไม่ได้กินแค่จะถามว่าถ้าเรากินเนี่ยคิดว่าเราจะอ้วนป่ะรอเล่นให้จริงๆคนเราอะนะเวลารู้สึกหน่อยๆหงอยๆการกินช็อกโกแลตเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้นะเพราะว่าช็อกโกแลตเนี่ยจะช่วยเพิ่มระดับเซโรโทนินและเอนโดฟินในร่างกายของเราแล้วเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นดูมีความรู้เนาะเพิ่งอ่านมาเมื่อกี้จะยิ้มก็ยิ้มไปเลยสิประหลาดเธอหรือเปล่าประหลาดจะยิ้มก็ไม่ยิ้มเอ้าไปไหนอ่ะรอด้วยดิขอโทษนะขอโทษนะเจ้าแมวน้อยไม่เจ็บตรงไหนที่หรือเปล่าเดี๋ยวก่อนดิเรายังไม่รู้จักชื่อกันเลยอ่ะเราเฮงนะแล้วมาบอกหน่อยดีลินอะไรนะไม่ได้ยินเลยลินโอเคลินช็อกโกแลตอ่ะเราให้ดีนะลินเอ้าไหนวาดรูปอยู่เหรอฉันไม่กวนแล้วก็ได้นะเฮ้ยเดี๋ยวดิเราไม่ได้วาดจริงจังอะไรขนาดนั้นน่ะแค่หาอะไรทําแก้หน่อยเฉยลบไปหน่อยอะไรมาก็คะแนนวันนี้แหละเพราะเรื่องเนี้ยนะเลยหายไปทั้งวันเลยเฮ้ยนี่เธอสังเกตเราด้วยเหรออะไรก็เมื่อกี้บอกว่าเราหายไปทั้งวันเลยแสดงว่าไม่ใช่ก็แค่ไม่เห็นน่ะก็เลยถามดูหรอแล้วที่ไม่เข้าเรียนก็เพราะเรื่องนี้นะอื
ก็เลยออกมาวาดรูปแก้เซ็งแล้วก็สูดอากาศสุนทรีสักหน่อยนายคงมีความสุขนะมาวาดรูปแบบนี้ไม่รู้สิแต่เรารู้สึกดีขึ้นเพราะแค่เห็นอะไรก็วาดออกไปได้วาดไปโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยแล้วความสุขของเธอไม่มีอ่ะฉันกลัวมันจริงๆแล้วความสุขของเราอีกอย่างนึงอ่ะก็คือการฟังเพลงนะมาฟังด้วยกันป่ะใจเธอเองคิดกลัวทุกอย่างบางครั้งเธอเต็มใจแต่กลัวเปรียบเธอเป็นคนกลัวคนที่ยังช้ำกลัวคนทำเธอเปลี่ยนฟ้อนไปหากเธอคิดพบรักที่ชื่นช้ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมนอย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช้ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดูลองหาทางสู้กับฝนหิวแล้วอ่ะไปหาอะไรกินกันป่ะเราขอตัวก่อนเฮงไปไหนวะวันเกิดลินลินไหนวะHappy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะลินอ่ะเป่าสิสูงมากนะครับ
ศของโปรดพ่อหลินจำได้หนูจำได้ด้วยพ่อร้องเพลงให้หนูฟังหน่อยเพลงอะไรครับเพลงนั้นนะเพลงเจ้าสาวกลัวฝนเจ้าสาวกลัวฝนแต่ว่าหลินต้องร้องด้วยกันนะโอเคใจเธอเองคิดกลัวทุกอย่างบางครั้งเธอเต็มใจแต่กลัวเปรียบจะเป็นคนกลัวฝนที่เย็นช้ำกลัวฝนทำเธอเปียกปอนไปหากเธอคิดพบรักที่ชื่นช้ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมนอย่ากลัวฝนเพราะฝนมันเย็นช้ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดูลองให้ทำสู้ทำกับฝนท้องฟ้าใสยามฝนสาเปียกปอนกันมากลับแห้งไปความรักนั้นต้องมั่นใจฝากใจให้รักชักนำHappy birthday, happy birthday, happy birthday to you. มีความสุขมากๆนะครับโอเคขอเวลา2เดือนได้ไหมครับตอนนี้ไม่ไหวจริงๆครับมีอะไรหรือเปล่าคะไม่มีอะไรหรอกลูกอย่าไปสนใจเลยกินเค้กกันดีกว่าเนาะไปพ่อหลินรอนานแล้วนะพ่อหนูเข้าไปนะเป็นอะไรร้องไห้ทำไมอ่ะพ่อจำได้แหละพ่อเราตายวันนี้พ่อเราตายวันนี้เมื่อปีที่แล้วแต่เราทำอะไรไม่ได้เลยหลินใจเย็นๆนะมันไม่ใช่ความผิดของหลินอ่ะไม่ต้องกลัวโอเคไหม
แล้วว่าที่หนูไม่กล้ามีความสุขมาเลยตลอดวันนั้นหนูมีความสุขมากหลินใจเย็นนะหลินไม่ต้องกลัวที่พ่อหลินเสียไปอ่ะมันไม่ใช่ความผิดของหลินเลยนะวันนั้นหลินมีความสุขมากแต่มันต้องแลกด้วยชีวิตคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตหลินหลินไม่อยากมีความสุขอีกแล้ววันนี้หลินคนเราทุกคนอ่ะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะเราอยากให้หลินเข้าใจและปล่อยวางพ่อหลินที่คอยเฝ้าดูอยู่อ่ะก็อยากเห็นหลินยิ้มอยากเห็นหลินมีความสุขนะหลินทำไม่ได้หลินไม่อยากมีความสุขเลยหลินกลัวหลินไม่ต้องกลัวนะหลินต้องกล้าที่จะมีความสุขถ้าใจมันอยากจะสุขก็สุขให้มันสุดไปเลยหรือถ้ามันอยากจะเศร้าก็ปล่อยมันไปหลินต้องกล้าที่จะมีความสุขนะเราจะคอยอยู่ข้างๆหลินเองเฮงหลินว่าหลินมีความสุขแล้วอ่ะ